ครับนี่คือหอยตะเภานะครับหอยตะเภาผัดใบโหระพานะครับเครื่องก็จะมีกระเทียมกับพริกขี้หนูนะครับทุกคนเสร็จแล้วก็หอยครับใส่ลงไปผัดครับน้ำซุปครับปรุงรสชาติครับก็จะมีชูรสนะครับทุกคนน้ำตาลนะครับน้ำมันหอยครับน้ำปลาครับพอรสชาติได้แล้วนะครับขาดไม่ได้คือใบโหระพานะครับทุกคนแล้วก็ผมจะใส่แป้งมันด้วยนะครับแป้งมันฮ่องกงนะครับพอใส่ใบโหระพาแล้วผัดไม่นานนะทุกคนแป๊บเดียวนับได้แล้วครับหอยตะเภาผัดใบโหระพาครับ